หรือว่าทัวร์ไม่โปรใหม่ซันไดจะเป็นคนนำไหมครับครับผมฮะจอดทำไมจอดทำไมไม่แน่ใจว่าเลี้ยวขวาจะชี้หรือว่าตรงไปพักก่อน มองว่า
เรียบเกินไปมันน่าจะเข้าหมู่บ้านเพราะทางนี้เขาเรียกว่าเป็นบ้านคนขวานั่นคือขึ้นเนินเลยนะเว้ยป้ายก็ไม่มีหรอกแล้วยังมีแบบนี้เดิมที่เรามีก็คือบอกครับเดี๋ยวเขาไปดูบัตรแล้วกันนะครับดูบัตรแล้วกันเดี๋ยวไปดูให้ใช่เหรอวะเดี๋ยวไปดูกันมีคนแบบเมื่อกี้ไม่เห็นใครเลยลองถามดูก็ได้ว่าแยกนั้นหรือว่าแยกนี้วะเฮ้ยนี่ไงชัวร์ว่าตัดได้ฮะอะไรนะจำไม่ได้ว่ะป้ายมันมีเขียนอยู่ป้ายนู้นว่ามันทางนู้นเปล่าวะไอ้ทางที่เราวิ่งเข้าไปก็ถูกแล้วเปล่าวะเพราะนี่ก็ออกไปสวนแล้วอะตกมันก็เป็นสวนกล้วยสวนไรอะผมบอกว่าถ้าเขาเข้าทางนี้ได้แล้วแบบป้ายตรงนั้นอาจจะเป็นแบบชี้เข้าไปเปล่าวะแต่จริงมันเหมือนทางไปต่อได้นะแต่ตรงนั้นมันก็คุ้นๆอยู่นะแต่ต้นไม้มันลงมาเยอะอะมันอาจจะไม่ได้มีใครเข้ามานานมันก็เลยแบบว่าก่อนเล่นน้ำก่อนปะก่อนตรงแยกนะเดี๋ยวเนี่ยเพราะนี่มันก็ออกไปแล้วนะ
แค่นี้ยังหลงนะมันยากนะเว้ยลองอีกครั้งไม่มึงเอิ้มรถไม่ได้นะไม่หมวกปิดยังฮะถูกแล้วกูจำห้วยตะกี้ได้
เหนื่อยเดี๋ยวก่อนได้ไม่เป็นไรฮะไหวเปล่าวะเอาเรื่องสวัสดีครับพี่ว้าทำไปได้เออลงนี่ก็โหดนะแต่พี่เขาบอกว่าจากรถกระบะถึงเขาถึงรถ2 โลซึ่งเขาก็บอกไปไม่ถึงกัน เขาไปไม่ถึงกันทางเหรอเหนื่อยกายร้อนแดดนี้เราเหลืออีกนิดเดียวแหละว้าเฮ้ยจะลบไหวเปล่าหัวกลางเดี๋ยวกูลองแต่ต้องยืนเดี๋ยวกูลองดูจะขึ้นไปดู
เร็วผมล้มอีกแล้วแต่มันก็ล้มแปะจากทีเลยนะก็ยังดียกไงเนี่ยตั้งดีใจเดี๋ยวขาตั้งก่อนมาเลยมั้งเนี่ยหินเร่งล้อหน้าไม่ไปสู้นั่นแหละตัดขวาตรงร่องน้ำเปิดเลยเลี้ยงคัดดีๆตรงนั่นแหละแล้วก็ดันขึ้นเลยเนี่ยตามร่องกลางร่องยาวไปเลยแล้วเดี๋ยวข้างไปขึ้นไม่ถึงมันจะตัดขวาอีกทีเติมคันเร่งแล้วใช้นั่นคัดเอาก่อนถึงกลางร่องตัดขวาเลยมันจะมีร่องเล็กเยี่ยมสายไว้ดิเย
ยืนต้องยืนจริงๆตอนกูดันขึ้นไปน่ะกูยืนลุยกลางแบบปับเลยเนี่ย พักก่อนได้ไปเสียงดังอะหนุ่มเสียงดังถ่ายภาพเป็นไงครับคุณใหม่ครับ ขายาวก็มาดูเด็กๆขึ้นเนินกันนะครับผม ของรู้ใหญ่เราไปจอดรอแล้ว ก็3 ชั่วโมงจอดรอเยี่ยเหนื่อยจัดเลยเรียนยกรอฝั่งนู้นคนหนึ่งขาลงขาตั้งลงก่อนก็ได้พักก่อนดึงถอยหลังแล้วเกียร์อยู่ป่ะเกียร์ว่าเกียร์ขาเกียร์ขาจิ้มขาไปโดนกระแทกหักซ้ายเดินหน้าป่ะได้อีกอยู่นะกำคัดหักไปตั้งต้องพักก่อนขาลงก่อนหักกระจกก่อนหมุนเอาท้ายมาเหนื่อยเหมือนเดิมท็อปขึ้นไปก่อนท็อปไปก่อนแล้วก็ที่จะดันเป็นที่ก้าวขาก็ลื่นเลยคือต้องซื้อรองเท้าอะไรให้มันไม่ลื่นหรอกยางเข้าให้อะไรฮะยางเข้าให้อะไรถ่ายดูไปด้วยดิเฮ้ยโทษกูจะโยกหลบโทษมันเข้าเกียร์อยู่ปะเข็นสอยรถเอ็มแล้วอ่ะกูอ่ะได้ปะพิงเลยอ่ะจับเป็นสัญญาเลยนะเซ็นได้ปะโทษทีเอ็นหลบไงทะเบียนงอเลยทะเบียนงอเลยไอ้นี่บี้เลยอ่ะแต่มันดีมเป็นพลาสติกไงเห็นปะได้เลยแตกป่ะเฮ้ยเดี๋ยวค่อยนี่อีบ็อกซี่มันมีร้านแนะนำซื้ออยู่ร้านหนึ่งตอนลงเอาเรื่องเหมือนกันนะความร้อนไปนั่น
อบคุณครับใครจะเปิดใครจะเปิดไอ้ติ๊กเปิดแล้วเนี่ยกูต้องตามไปดูไลฟ์ติ๊กเอามาไปต่อฮะเดี๋ยวกูไปจอดรอกันอยู่ตรงนั้นแหละมันต้องไปทีละคันด้วยนะไอ้ที่ขอรับเขาไม่เดินดูก่อนป่ะเฮ้สุดยอดเติมเดี๋ยวใจเย็นไม่ขึ้นแล้วเฮ้ยมันลงร่องอ่ะต้องถอยอ่ะเบาๆกำคัดแล้วลงมาก่อนถอยมาก่อนมันต้องทางไหนวะต้องขวาขึ้นงั้นถอยก่อนนะถอยก่อนค่อยๆปล่อยกล้ามปล่อยกล้ามไม่ไหวก็ปล่อยคาร์ดแค่นั้นเองไม่ลงไม่ต้องกลัวลงขึ้นได้ไหมต้องขวาแป๊บนึงนะแป๊บนึงมันประคองไว้ขวาพอเอาพุ่มนั้นหลบรู้สึกง่ายขึ้นเยอะเอาไม่ขี่รถกูป่ะ
เดินก็เหนื่อยแล้วเมื่อกี้ไปเปิดอีกไปอีกไปไหลเปิดเลยเดินสวยปั๊บไปสั้นได้ขวาอันนี้เขาเล่นกิ่งรับแขกเลยนี่ไม่ชนเว้ยแต่มันต้องใส่จริตนะมันต้องใส่แอคชั่นกลางได้กลางแล้วกลางซ้ายกลางแล้วซ้ายไม่กลางได้ปะยาวเลยเหรอจอดแล้วหน้าไหลป่ะกระเป๋าหล่นพี่เป๋าหล่นเดี๋ยวไปเก็บให้มาก่อนเลยพี่